ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าคุกที่ขึ้นชื่อว่ามีความมั่นคงสูงสุดในประเทศกลับกลายสภาพไปเป็นเหมือนคลับส่วนตัวสุดเอ็กซ์คลูซีฟสำหรับคนบางกลุ่มอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังกำแพงสูงที่กำลังสั่นสะเทือนวงการราชทัณฑ์ไทยกันครับและนี่แหละครับคือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องอื้อฉาวทั้งหมดเลยเมื่อสถานที่ที่กฎหมายควรจะศักดิ์สิทธิ์และเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนกลับมีคนบางกลุ่มที่ได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงแล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับสถานที่ที่ควรจะใช้คุมขังนักโทษคดีร้ายแรงแต่กลับมีข่าวลือหนาหูเลยว่ามันได้กลายเป็นโรงแรมสุดหรูสำหรับแขกพิเศษไปซะแล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไม่ได้มาจากไหนไกลเลยครับแต่มาจากเสียงของนักโทษไทยด้วยกันเองนี่แหละที่เขาทนเห็นความเหลื่อมล้ำแบบสุดขั้วไม่ไหวอีกต่อไปพวกเขาร้องเรียนว่ากลุ่มนักโทษที่เรียกว่าจีนเทาซึ่งก็คือกลุ่มทุนจีนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยเนี่ยได้รับอภิสิทธิ์ชนิดที่ว่าอยู่ในคุกเหมือนเป็นราชาเลยทีเดียวพอมีเสียงร้องเรียนดังขึ้นมาปฏิบัติการบุคคลแบบสายฟ้าแลบก็เลยเกิดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายนครับจริงๆแล้วเนี่ยความพยายามตรวจสอบมันมีมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเพราะมันเป็นปฏิบัติการลับสุดยอดที่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วหรือที่เขาเรียกกันว่าหนอนบ่อนไส้ไหวตัวทันนั่นเองครับพอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปสิ่งแรกที่เจอแล้วต้องอึ้งเลยก็คือสภาพห้องขังที่มันไม่เหมือนห้องขังแล้วสิครับคือมีทั้งไมโครเวฟการน้ำร้อนไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งเครื่องปรับอากาศซึ่งพอไปถามเนี่ยก็ได้รับคำชี้แจงว่าเป็นของบริจาคแต่คำถามก็คือใครกันล่ะครับที่ใจดีบริจาคของพวกนี้ให้กับนักโทษแค่ไม่กี่คนแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะนอกจากของอำนวยความสะดวกแล้วเจ้าหน้าที่ยังเจอของต้องห้ามเต็มไปหมดเลยทั้งของมีคมไฟแช็กหลักฐานการสูบบุหรี่นี่เกลือนเลยครับแต่ที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือมีการจ้างนักโทษไทยด้วยกันให้กลายเป็นเหมือนคนรับใช้ส่วนตัวโอ้โหนี่มันคือการสร้างอาณาจักรย่อมๆในคุกชัดๆเลยนะครับแต่ทั้งหมดที่เล่ามาเมื่อกี้บอกได้เลยว่าเป็นแค่น้ำจิ้มครับเพราะการค้นพบชิ้นต่อไปนี้มันเหมือนกับพล็อตหนังสายลับฮอลลีวูดเลยทีเดียวใช่แล้วครับฟังไม่ผิดมันคือห้องลับที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนใต้บันไดแห่งหนึ่งในเรือนจำซึ่งมันไม่ใช่แค่ห้องเก็บของธรรมดานะครับแต่มันคือสถานที่ที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาเพื่อใช้เป็นจุดนัดพบสุดพิเศษซึ่งเบาะแสนี่แหละครับที่นำเราไปสู่ด้านที่มืดมิดที่สุดของเรื่องนี้จากคำให้การแล้วก็หลักฐานต่างๆนะครับมันทำให้เราพอจะประติดประต่อเรื่องราวได้เป็นฉากๆเลยเริ่มตั้งแต่การจัดหานางแบบจากประเทศจีนบินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะจากนั้นก็ลักลอบพาพวกเธอเข้ามาผ่านช่องทางพิเศษที่คาดกันว่าเชื่อมต่อกับห้องทำงานของผู้บัญชาการเรือนจำเลยและสุดท้ายก็คือใช้ห้องลับใต้บันไดห้องนั้นเป็นสถานบริการทางเพศแบบส่วนตัวและนี่ไม่ใช่ปฏิบัติการเล็กๆเล่นๆนะครับเพราะมีรายงานว่าค่าใช้จ่ายสำหรับบริการสุดเอ็กซ์คลูซีฟแบบนี้สูงถึงหลักล้านบาทตัวเลขนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการใหญ่ที่มีเงินทุนมหาศาลและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงรู้เห็นเป็นใจด้วยและในห้องลับที่ว่าเนี่ยนะครับหลักฐานนี่คาตาเลยครับเจ้าหน้าที่เจอทั้งถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วกระดาษทิชชูที่มีคราบอสุจิซึ่งวัตถุพยานทั้งหมดนี้ถูกเก็บรวบรวมเพื่อส่งไปตรวจ DNA ทันทีเพื่อมัดตัวผู้กระทำผิดให้ดิ้นไม่หลุดพอเรื่องมันแดงออกมาซะขนาดนี้แน่นอนว่าแรงกระเพื่อมมันต้องตามมาทันทีครับและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในกรมราชทัณฑ์ก็เกิดขึ้นแทบจะในทันทีคนแรกที่โดนหางเล่ไปเต็มๆเลยก็คือผู้บัญชาการเรือนจำซึ่งถูกคำสั่งย้ายแบบฟ้าผ่าให้ไปช่วยราชการที่กรมราชทัณฑ์ทันทีนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้บัญชาการคนเดียวนะครับแต่ยังมีเจ้าหน้าที่ผู้คุมอีกกว่า14นายย้ำว่า14นายที่ถูกสั่งย้ายออกจากพื้นที่พร้อมกันหมดเลยซึ่งมันก็ยิ่งชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้อาจจะทำกันเป็นขบวนการใหญ่ที่มีคนเกี่ยวข้องหลายระดับคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆครับลองดูไทม์ไลน์กันนะวันที่16พฤศจิกายนเพิ่งจะบุกเข้าไปแป๊บเดียววันที่20เรื่องก็ดังกระฉ่อนไปทั่วแล้วและในวันที่24ที่จะถึงนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างเป็นทางการทันทีเอาละครับทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่าระบบมันล้มเหลวขนาดไหนเราลองเอากฎระเบียบที่เขียนไว้อย่างสวยหรูมาเทียบกับความจริงที่มันเกิดขึ้นหลังกำแพงกันดีกว่าครับแล้วจะเห็นเลยว่ามันต่างกันคนละเรื่องกฎข้อแรกเลยบอกว่าต้องตรวจค้นทุกอย่างที่เข้าเรือนจำอย่างเข้มงวดสุดๆแต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ
ของมีคม ไฟแช็กหลุดเข้าไปได้แบบสบายๆนี่คือช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่มันร้ายแรงมาก กฎข้อต่อมาบอกว่าต้องจำแนกนักโทษตามความเสี่ยง เพื่อการควบคุมดูแล แต่ความจริงคือ ถ้ารวยซะอย่างก็สามารถใช้อำนาจเงินจ้างนักโทษคนอื่นมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวได้เลย ซึ่งมันทำลายระบบการควบคุม แล้วก็สร้างลำดับชั้นอำนาจในคุกขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และข้อที่พีคที่สุดที่มันน่าตกใจที่สุดครับกฎบอกว่าเรือนจำคือป้อมปราการที่แข็งแรง การเข้าออกต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด แต่ความจริงกลับมีทั้งห้องลับ และช่องทางเข้าพิเศษที่ใช้ลักลอบพาคนนอกเข้ามาทำกิจกรรมผิดกฎหมายได้ นี่มันไม่ใช่เรือนจำนะครับ มันคือคลับส่วนตัวชัดๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยโยนคำถามใหญ่ๆกลับมาให้เราต้องคบคิดกันนะครับว่า เมื่อกฎระเบียบที่เขียนไว้อย่างสวยหรูบนหน้ากระดาษ มันใช้ไม่ได้ผลในโลกแห่งความเป็นจริง ตกลงแล้วอะไรคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้วปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎ แต่อยู่ที่คนที่มีอำนาจบังคับใช้กฎ แต่กลับเรื่องที่จะไม่ทำเรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับ